วัสดีค่ะวันนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้มานั่งคุยกันนะคะในเรื่องของสภาศิลปะหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือศิลปะจะไปทางไหนถ้ามีสภานำทางนะคะเราก็จะมารับฟังเสียงของเรียกว่าตัวแทนของภาคส่วนในนิเวศวิทยาของศิลปะก็จะมีทั้งฝั่งพันธรักษ์ทางภาคเอกชนทางภาคการศึกษาแล้วก็ทางศิลปินนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวอยากจะให้ประธานของอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ทางฝั่งศิลปะคุณเสริมคุณคุณาวงศ์เนี่ยพูดอะไรสักเล็กน้อยนะคะขอเชิญพี่เสริมคุณค่ะครับสวัสดีครับ ก็จริงๆแล้วด้านศิลปะก็คงเป็นหนึ่งใน 14 ด้านที่ทางคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์พยายามจะผลักดัน ก็แน่นอนตัวยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ที่เน้นไปทางด้านของการผลักดันเรื่องเศรษฐกิจ คืออันนี้ตรงนี้หัวใจ มันเป็นการผลักดันเรื่องเศรษฐกิจ แต่ว่าเรามองว่าสภาศิลปะเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เป็นอันหนึ่งที่ผลักดันเรื่องเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวนะฮะหัวใจของสภาศิลปะก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณค่าของศิลปะที่มีต่อสังคมด้วยนะฮะก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสภาศิลปะเป็นหนึ่งในนโยบายหลายๆอันที่เรามีการผลักดันอย่างต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะผมมีความเห็นชอบที่จะผลักดันอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายภาษีศิลปะนโยบายภาษีนำเข้าศิลปะการพัฒนาหอศิลป์สภาศิลปะก็เป็นอะไรที่ระยะยาวที่สุดละในจำนวนนโยบายที่เราเสนอนะฮะเราก็ได้รับความเห็นชอบแล้วก็ขั้นต้นที่จะผลักดันเรื่องนี้โดยหน่วยงานรัฐมีส่วนร่วมแต่อย่างไรก็ตามรัฐก็ทราบดีว่าสภาศิลปะไม่ได้เกิดขึ้นจากแนวคิดของรัฐเพียงอย่างเดียวจะต้องการมีส่วนร่วมของมหาชนที่เป็น stakeholder ของศิลปะเป็นองค์ประกอบสำคัญนะฮะก็จะมีการจัดงบปี 69 ก็คือตั้งแต่ตุลาคมนี้ในการทำเรื่องการวิจัยเรื่องนี้อย่างเจาะลึกเพื่อที่จะฟอร์มขึ้นมาเป็นแนวคิดเกี่ยวกับสภาศิลปะต่อไปวันนี้ก็เลยเวทีนี้ก็จะเป็นเวทีสำคัญที่จะรับฟังแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องสภาศิลปะจาก stakeholder ด้วยนะฮะผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆรวมทั้ง3 โมงกว่านะฮะมาฟังอีกทีนะฮะแล้วก็เราก็มีสปีกเกอร์อีก2 ท่านนะฮะที่จะเป็นบทเรียนจากต่างประเทศขอบคุณครับค่ะก่อนที่เราจะพูดคุยสนทนากับแขกบนเวทีนะคะผู้ดำเนินการก็อยากที่จะปูพื้นฐานก่อนเพราะว่าเราพูดถึงสภาศิลปะเนี่ยแต่ว่าหลายๆคนหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าสภาศิลปะเนี่ยคืออะไรแล้วก็ทำหน้าที่อะไรวันนี้เนี่ยก็เลยทำสไลด์ขึ้นมานะคะขอเวลาประมาณ5 นาทีอธิบายให้ฟังก่อนว่าสภาศิลปะคืออะไรแล้วก็โมเดลต่างๆในต่างประเทศเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสภาศิลปะคืออะไรนะคะสภาศิลปะเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยก็คือเรียกว่า National Art Council นะคะก็จะเป็นองค์การที่เรียกว่าสนับสนุนศิลปะทุกแขนงนะคะซึ่งหน้าที่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างรัฐบาลศิลปะสังคมแล้วก็เศรษฐกิจนะคะก็คือไม่ใช่แค่สนับสนุนศิลปินเท่านั้นแต่ว่าช่วยผลักดันในเรื่องของนโยบายเรื่องการทำวิจัยเรื่องของการจัดสรรทุนแล้วก็สร้างเครือข่ายระหว่างรัฐบาลแล้วก็เอกชนแล้วก็ศิลปินให้เกิดเศรษฐกิจที่มีฐานมาจากศิลปะที่มีคุณภาพอันนี้เป็นหน้าที่ของสภาศิลปะนะคะแล้วก็สภาศิลปะเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้เราจะมานั่งเนี่ยมีแต่ฝั่งทัศนศิลป์แต่ว่าสภาศิลปะในหลายๆประเทศเนี่ยครอบคลุมหลายๆกลุ่มด้วยกันนะคะมีทั้งทัศนศิลป์มีทั้ง performing arts มีเรื่องของสื่อผสมภาพยนตร์ซึ่งในบางประเทศเนี่ยก็อาจจะแยกไปเป็นฟิล์มเคาซิลเพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยมีเรื่องของการผลักดันทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างสูงแล้วก็รวมไปถึงศิลปะวัฒนธรรมชุมชนศิลปะพื้นบ้านนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำเรื่องของดิจิทัลอาร์ตได้ด้วยตอนที่เราตั้งซอฟต์พาวเวอร์กันแรกๆเรายังคุยกันเหมือนกันว่าแล้วศิลปะต่างๆที่มาอยู่ในซอฟต์พาวเวอร์ศิลปะคืออะไรบ้างซึ่งวันนี้ในสไลด์อันนี้เนี่ยก็ตอบว่าครอบคลุมศิลปะทั้งหมดที่รัฐบาลได้ให้อยู่ในซอฟต์พาวเวอร์14 กลุ่มนะคะทีนี้จะพูดให้ฟังรายละเอียดนิดนึงนะคะทุกท่านจะได้ทราบว่าแล้วบทบาทสำคัญของสภาศิลปะเนี่ยคืออะไรบ้างข้อหนึ่งก็คือเป็นแหล่งทุน
ที่จะผลักดันนโยบายแล้วก็เครือข่ายเพื่อให้ศิลปินแล้วก็องค์กรทางด้านเอกชนเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้นะคะข้อ2ก็คือเชื่อมโยงศิลปินผู้ประกอบการแล้วก็ชุมชนซึ่งรู้สึกว่าคีย์เวิร์ดเนี่ยมันคือชุมชนด้วยเพราะว่าเราพูดถึงคนที่เจาะลึกเข้าไปถึงภูมิภาคต่างๆนะคะเพื่อที่จะทำงานร่วมกันได้จริงจังนะคะแล้วก็ข้อ3ก็คือแน่นอนว่าช่วยสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้ยั่งยืนและให้เติบโตต่อไปได้แล้วก็เป็นการกระจายรายได้สู่สังคมข้อที่4ก็คือเป็นเวทีที่คุ้มครองสิทธิของศิลปินแล้วก็ผู้ทำงานในวงการสร้างสรรค์ตัวอย่างเช่นสิทธิในด้านของintellectual property นะคะหรือว่าสิทธิในเรื่องของการสวัสดิการของคนทำงานสร้างสรรค์นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพกว้างๆที่จะให้ทุกท่านได้เห็นว่าบทบาทของสภาศิลปะเนี่ยคืออะไรนะคะแล้ววันนี้เนี่ยก็มีตัวอย่างให้ดูว่าของแต่ละประเทศเพื่อนบ้านนะคะมิตรประเทศของเราเนี่ยเขามีอะไรบ้างก็วันนี้ก็มีตัวอย่างของสิงคโปร์นะคะสิงคโปร์เนี่ยคือ National Art Council ซึ่งจะครอบคลุมเรื่องของการแสดงทัศนศิลป์วรรณกรรมดีไซน์แล้วก็ดิจิทัลอาร์ตด้วยซึ่งกลไกของเขาเนี่ยเขาจะอยู่ภายใต้ Ministry of Culture Community and Youth ก็คืออยู่ภายใต้รัฐนะคะแล้วก็มีงบประมาณอันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่มาจาก Google นะคะวันนี้เนี่ยมี CEO ของ National Art Council มาฟังด้วยแกอาจจะเห็นตัวเลขที่เราไม่เห็นใน Google นะคะตัวเลขของสิงคโปร์ที่ได้เนี่ยก็คืองบประมาณ 3,000 ล้านเกือบ 4,000 ล้านต่อปีนะคะแล้วก็สนับสนุนตั้งแต่งานศิลปะชุมชนไปจนถึงเวทีโลกส่วนเกาหลีใต้ซึ่งตอนบ่าย3:30เนี่ยเกาหลีใต้ก็จะมาคุยให้ฟังด้วยถึง Art Council ของเขาชื่อว่า Art Council Korea ซึ่งก็จะครอบคลุมเช่นกันการแสดงทัศนศิลป์วรรณกรรมแล้วก็โครงสร้างเนี่ยเป็นกึ่งรัฐนะคะก็คืออยู่ภายใต้ Ministry of Culture Sport and Tourism เป็นกึ่งรัฐบาลแล้วก็ได้งบจากรัฐบาลกลางเนี่ย 6,000 ล้านบาทต่อปีแล้วเราก็ดูตัวอย่างของฮ่องกงนะคะฮ่องกงมีฮ่องกง Art Development Council ซึ่งเป็นการจัดสรรทุนในการพัฒนาศิลปินอิสระแล้วก็วางนโยบายเชื่อมโยงกับศิลปะแล้วก็เศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้เงินประมาณ600 ถึง 700 ล้านบาทซึ่งของฮ่องกงเนี่ยก็คือพิเศษนิดนึงก็คือว่าฟิล์มไม่อยู่ในนั้นฮ่องกงก็จะมีฟิล์ม Development Council เนี่ยแยกดูแลต่างหากนะคะทีนี้เราพูดถึงเรื่องเงินซึ่งจำนวนค่อนข้างเยอะมากก็เลยเอาโครงสร้างให้ดูว่าในเอเชียเนี่ยแต่ละที่เนี่ยโครงสร้างเป็นยังไงก็จะเห็นว่าสิงคโปร์เนี่ยได้เงินรัฐบาลประมาณมากกว่า 90% เกาหลีใต้ได้ 85-95% นะคะฮ่องกงเนี่ยก็จะได้ประมาณมากกว่า 95% แต่ทีนี้ไม่ได้หมายความว่าเงินของสภาศิลปะเนี่ยมันจะมาจากแค่รัฐบาลเท่านั้นนะคะสามารถที่จะมี creative funding ก็คือมีงบประมาณที่มาจากแหล่งอื่นได้นะคะตัวอย่างก็อย่างเช่นประเทศอังกฤษเนี่ยArt Council of England เนี่ยได้เงินมาจากลอตเตอรี่ด้วยส่วนหนึ่งมาจากรัฐส่วนหนึ่งมาจากลอตเตอรี่นะคะซึ่งประมาณ 20% ของรายได้ของสภาศิลปะเนี่ยจะถูกแบ่งมาจากลอตเตอรี่เพื่อที่จะมาทำงานด้านศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมแล้วก็น่าสนใจก็คือฟินแลนด์ก็จะมีลอตโต้แห่งชาติก็จะมีเงินบางส่วนที่เอามาจัดสรรเพื่อให้กับโครงการทางด้านวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ประเทศทางอเมริกาใต้โคลัมเบียเนี่ยใช้ภาษีที่เราเรียกว่าภาษีบาปก็คือภาษีที่มาจากยาสูบภาษีที่มาจากสุราเนี่ยเอามาเพื่อที่จะช่วยให้กับศิลปินเนี่ยทำงานศิลปะชุมชนนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็มีของจีนได้เงินจากรัฐด้วยแล้วก็ยังมี National Art Fund ซึ่งแยกออกมาจากเงินของกระทรวงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยของทุกที่เนี่ยก็มีโมเดลที่เรียกว่าแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะก่อนที่เราจะมาคุยกันว่าแล้วของไทยอ่ะเราจะออกแบบยังไงนะคะทีนี้เนี่ยของไทยเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้เห็นภาพได้ว่าเงินมาจากไหนได้บ้างนะคะก็จะมีงบกลางของรัฐเหมือนหลายๆประเทศในเอเชียหรือว่ามาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะหรือว่ามาจากภาษีสรรพสามิตหรือว่ากิจกรรมทางด้านการบันเทิงต่างๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็น co-funding กับเอกชนและเอกชนก็สามารถที่จะได้สิทธิทางภาษีหรือว่าจะเป็น CSR จากเอกชนแล้วก็ได้สิทธิทางภาษีก็ได้นะคะทีนี้ก็จะบอกว่าในประเทศไทยเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทำนะคะอันนี้ให้ภาพก่อนว่าประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วกองทุนที่มาจากภาษีที่เรียกว่าเป็นภาษีเฉพาะวัตถุประสงค์นะคะอย่างเช่นโครงการของสสสซึ่งกลไกเนี่ยมาจากพระราชบัญญัติกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพซึ่งได้เงินมาจากภาษีบาป 2% นะคะเป็นเงินประมาณ 4,000 ล้านบาท
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นช่วยกิจกรรมทางด้านของสาธารณประโยชน์แล้วเราก็ยังมีกองทุนที่ช่วยเหลือเด็กในถิ่นทุรกันดารอันนั้นเนี่ยได้เงินมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะซึ่งก็สามารถที่จะมาช่วยเหลือกิจกรรมทางด้านเยาวชนในต่างจังหวัดนอกนั้นก็จะมีกองทุนสิ่งแวดล้อมซึ่งก็เป็นกลไกผ่านพรบส่งเสริมและก็รักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะอันนั้นก็ได้เงินมาจากค่าปรับต่างๆคนที่ทำลายมลพิษก็จะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยเข้ามาเพื่อทำกองทุนเพื่อสาธารณประโยชน์ทางเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไทย PBS ซึ่งเรารู้จักกันดีว่าทำโครงการโดยที่ไม่ต้องพึ่งโฆษณาอันนั้นก็จะได้เงินมาจากภาษีบาปเหมือนกันนะคะแต่ว่าถูกแคปไว้ที่ 2,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดลที่อธิบายให้ฟังเนี่ยก็จะเป็นภาพที่จะให้เห็นว่าเราเนี่ยก็สามารถสร้างสภาศิลปะด้วยเงินที่มาจากทั้งทางของรัฐเองแล้วก็ทางฟันดิ้งที่มาจากการความคิดสร้างสรรค์ของเราเองนะคะทีนี้เนี่ยได้ฟังข้อมูลไปแล้วก็อยากจะโยนกลับมาที่ทางสปีกเกอร์นะคะก่อนอื่นเลยก็อยากจะขอทราบว่าเพนพอยต์ปัจจุบันของประเทศเราเนี่ยด้วยโครงสร้างปัจจุบันของเราเนี่ยคืออะไรเราถึงจำเป็นที่จะต้องสร้างสภาศิลปะให้เกิดขึ้นให้ได้ใครก่อนก็ได้ค่ะเชิญค่ะก็ครับขอบคุณครับปัญหาคือเรามีความรู้สึกว่าวงการศิลปะเนี่ยได้รับการสนับสนุนน้อยมากอันนี้คือตัวเงินนะครับเราเปรียบเหมือนต้นไม้แล้วกันเราเนี่ยแทบจะไม่ได้น้ำเลยน้ำมันน้อยมากแต่จะพูดอย่างนั้นมันก็อาจจะไม่แฟร์ซะทีเดียวนะครับถ้าเราไปดูตัวเลขของกองทุนต่างๆที่อยู่ตามกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมันมีอยู่นะครับเพียงแต่กองทุนเหล่านั้นเนี่ยเม็ดเงินมันน้อยและการบริหารจัดการที่มันไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพมันก็เลยทำให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยก็แทบจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะครับการที่เราอยากจะให้มีการตั้งสภาศิลปะเนี่ยเพราะว่าเราเห็นแล้วนะครับว่าในโมเดลต่างๆในประเทศต่างๆที่เขาสนับสนุนศิลปะเนี่ยมันเวิร์กยังไงอันนั้นคือสิ่งที่เราเรียกร้องที่อยากจะให้มีสภาศิลปะอันนี้คือเป็นสาเหตุนะสักประมาณนี้ก่อนเรียงตามนี่ไหม โอเค ผมขอชี้อย่างนี้กัน2ประเด็นคือเราอยู่ในเวทีของเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะฮะเรามีความเชื่อใช่ไหมฮะว่าจริงๆเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นกลไกในการผลักดันในเรื่องของเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ใช่ไหมแต่คราวนี้จุดหนึ่งที่มันต้องตั้งคำถามคือว่าผมเชื่อว่าในวงการศิลปะเนี่ยความจริงเรามีความสำเร็จแล้วเรามีความสามารถในการที่จะสร้างรายได้เพิ่มในประเทศเนี่ยจำนวนมากแต่ขณะเดียวกันต้องถามว่าอันนั้นน่ะมันเป็นกระจุกหรือเปล่าใช่ไหมในภาพรวมของวงการศิลปะจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าเพนพอยต์จริงๆคือว่าการที่ศิลปินหรือว่าคนที่อยู่ในวงการศิลปะเนี่ยจะสามารถมีอาชีพได้อย่างมั่นคงเนี่ยยังเป็นจุดที่เป็นปัญหาของสังคมไทยใช่ไหมงั้นอันนั้นผมว่าเป็นเพนพอยต์จุดที่1คือจะเป็นสภาศิลปะจะเป็นองค์กรของรัฐจะเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่แบบเหมือนจะต้องแบบจัดการให้ได้ต่อจากพี่มานิดอีกข้อหนึ่งคือว่าในกระบวนการของการที่พยายามผลักดันเรื่องแบบนี้เนี่ยความจริงผมคิดว่ามันไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่เป็นศูนย์เราเริ่มต้นอะไรมาเยอะแล้วเรามีองค์กรของรัฐเรามีกระทรวงวัฒนธรรมเรามีองค์กรหลายๆอย่างเนี่ยที่สร้างขึ้นมาแต่ว่าปัญหามันคือว่าประสิทธิภาพในการที่จะทำให้มันเกิดการแก้ปัญหาหรือมันนำไปสู่การที่ทำให้เรามีศักยภาพในการแข่งขันได้สูงจริงๆอย่างที่เราคาดหวังเนี่ยมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่าฉะนั้นนั่นก็คือกลายเป็นสิ่งที่เราคงต้องมาตั้งคำถามแล้วคุยกันในวันนี้นะครับว่าฉะนั้นเนี่ยทำยังไงที่จะแก้ปัญหาเพื่อให้ศิลปินหรือคนในวงการศิลปะเนี่ยสามารถที่จะดำรงอยู่ในอาชีพอย่างมั่นคงได้โดยที่มีกลไกบางอย่างที่เป็นกลไกทางสังคมกลไกทางรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยในการผลักดันและสนับสนุนซึ่งตรงนั้นน่ะก็เป็นการตั้งคำถามกลับไปว่าแล้วกลไกแบบไหนจะเป็นกลไกที่เป็นตัวตอบสนองตัวนี้แล้วก็สร้างผลสำเร็จได้ครับเพนพอยต์อันหนึ่งคำถามเขาคือเพนพอยต์นะฮะก็มันเหมือนเจ็บไปหมดอะถ้าจะถามว่าเพนพอยต์มันเจ็บไปหมดเมื่อกี้บอกว่ามันไม่มีเงินใช่ไหมอันนี้เอาว่าการเชื่อมโยงผมคิดว่าเพนพอยต์ที่สำคัญเห็นชัดสุดก็คือการไม่ได้มีแผนงานหรือผู้มีอำนาจที่จะไปดำเนินการตามแผนงานในการพัฒนาระบบนิเวศทั้งระบบนิเวศ
คือระบบนิเวศทางศิลปะเนี่ยมันก็จะต้องประกอบไปด้วยตั้งแต่ผู้ผลิตผู้ซื้อสถาบันแล้วก็สถาบันที่ส่งเสริมสถาบันที่ผลิตผู้ผลิตนะฮะเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็รวมทั้ง facility ต่างๆที่ทำให้วงการศิลปะมันรันไปได้มีดีมาซัพพลายทั้งในเชิงของผู้ชมแล้วก็ผู้บริโภคผู้ซื้อถูกไหมฮะอันนี้ประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับว่าคล้ายๆกับยังไม่ได้มีมาสเตอร์แพลนในการพัฒนาระบบนิเวศที่แข็งแกร่งพอมันก็เลยทำให้มันเราอาจจะไปเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งใช่ไหมฮะอย่างเช่นในช่วง 2-3 ปีมานี้ประมาณ 3-4 ปีมานี้เนี่ยเราก็มีความตื่นตัวในเรื่องของศิลปะรุ่นใหม่ๆพร้อมกับการเติบโตของแกลเลอรี่บางแห่งมันก็เลยทำให้เกิดการขยายตัวของการซื้อขายศิลปะกลุ่มหนึ่งขึ้นมานะฮะอันนี้ก็มันก็โน้มเอียงไงฮะมันโน้มเอียงเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีมาสเตอร์แพลนที่จะจัดการบริหารจัดการในเรื่องพวกนี้สภาศิลปะอาจจะเป็นคำตอบในเพนพอยต์พวกนี้ครับทางฝั่งพันธรักษ์ พันธรักษ์นี่เพนพอยต์พูดได้ทั้งวันก็ไม่หมดเอานะคะนิดหน่อยก็คือทุกวันนี้ขนาดทำงานมา30 ปีแล้ว เรายังอธิบายคำว่าศิลปะร่วมสมัยให้คนทั่วไปเข้าใจยังไม่ได้เลยแม้กระทั่งครอบครัวก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าศิลปะร่วมสมัยในเชิงทัศนศิลป์คืออะไรอะค่ะมันเป็น คือมันเป็นสิ่งที่ถ้าอย่างนั้นเขาจะเห็นคุณค่าเราได้ยังไงอันนี้คือคำตอบเพนพอยต์อันแรกหรือคำตอบอันแรกนะคะคือจริงๆอยากจะอธิบายไปเลยตรงนี้ว่าศิลปะร่วมสมัยมันไม่ใช่แค่ศิลปะที่เราดูในเชิงทัศนะหรือว่าสุนทรียศาสตร์แต่ว่ามันเป็นศิลปะที่ข้ามศาสตร์คือทำงานทั้งกับสมมุติว่าไบโออาร์ตก็ทำงานกับจุลชีววิทยาใช่ไหมคะหรือว่าทำงานเรื่องจิตบำบัดก็ทำงานศิลปะเชิงบำบัดหรือไปทำงานข้ามศาสตร์กับวิทยาศาสตร์หรือแม้กระทั่งศิลปะชุมชนที่พี่ฝนพูดถึงเมื่อกี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพนพอยต์ตรงที่ว่าคนทั่วไปยังไม่เข้าใจว่าคุณค่าของมันมีมากกว่าที่เห็นเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะไปอธิบายให้เขาฟังได้ถ้าเขาไม่มาภาครัฐไม่ได้มาเห็นกับตาเองว่าจริงๆแล้วร่วมสมัยแล้วคืออะไรอันนั้นคือประเด็นแรกนะคะนี่ประเด็นถัดไปที่คิดว่าสำคัญที่สุดก็คือโอกาสของศิลปินที่อยู่ทั่วประเทศไม่ใช่แค่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าเมืองหลักเนี่ยโอกาสยังน้อยมากๆไม่ใช่แค่โอกาสทางการเงินนะคะแต่ว่าโอกาสทางการได้รับข้อมูลข่าวสารแม้ว่าจะบอกว่าเป็นโลกดิจิทัลแล้วก็ตามแต่ว่าการที่เขาไม่ได้เข้ามาดูงานที่เป็นงานในพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยมันก็ทำให้เขาไม่ได้ประสบกับสิ่งที่เห็นจริงๆมันก็ทำให้โอกาสที่เขาจะอยากจะเติบโตสมมติเรียนมาแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่เห็นทิศทางว่าจะไปทางไหนได้บ้างไม่ได้มาเห็นกับตาว่าศิลปะระดับโลกมันไปถึงไหนแล้วเขาก็แพชชั่นมันก็ลดลงคือทุกวันนี้ที่ทำงานที่ BACC มีน้องๆจากต่างจังหวัดมาฝึกงานแล้วเขาก็ตื่นตาตื่นใจแล้วทำให้เขามีไฟกลับไปต่อยอดกับคนในพื้นที่เขาได้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกได้ว่า BACC ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าระบบนิเวศของวงการศิลปะที่มันเดินต่อไปได้ซึ่งในความคาดหวังตรงนี้เราก็ยังมองไม่เห็นนะว่าสภาศิลปะที่มันยังอยู่ในโลกอุดมคติของเรามันจะนำทางเรายังไงเพราะว่าส่วนตัวเองการได้มาอยู่ BACC มันทำให้เราเห็นภาพว่าตรงนี้เราก็ทำอะไรได้มากขึ้นกว่าตอนที่เป็นพันธรักษ์อิสระเยอะมากเราก็เลยคาดหวังว่าถ้าเกิดสมมติมันมีสภาศิลปะจริงๆมันต้องทำได้สเกลที่ใหญ่กว่านี้ซึ่งอย่างที่อาจารย์แตนพูดไปว่าสำนักงานศิลปะร่วมสมัยก็ทำไปแล้วตอนนี้มีอินเวสเตอร์มากมายก็เริ่มทำไปแล้วคือทุกคนเดินหน้าไปด้วยตัวเองโดยที่แทบไม่ได้พึ่งภาครัฐแล้วทีนี้คำถามถัดไปก็คือสภาศิลปะจะทำหน้าที่อะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นและนำพาพวกเราไปได้จริงๆค่ะคุณปู่ก็ lead ไปถึง discussion ต่อไปนะคะวันนี้ที่เรามานั่งเนี่ยเราจะคุยกัน4เรื่องนะคะเราจะพูดถึงเรื่องโครงสร้างแล้วก็บทบาทของสภาที่เราคิดว่าเราอยากจะช่วยกันออกแบบนะคะแล้วเราอยากจะคุยกันเรื่องของการกลไกที่จะสนับสนุนคนที่อยู่ในวงการศิลปะนะคะแล้วก็การมีส่วนร่วมแล้วก็ความโปร่งใสธรรมาภิบาลของสภาศิลปะจะเป็นอย่างไรแล้วก็การเชื่อมโยงกับภาคเอกชนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆคุณปู่ก็นำมาแล้วว่าแล้วสภาศิลปะจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากที่จะถามอาจารย์สรรเสริญนะคะว่าสภาควรจะเป็นองค์กรลักษณะไหนคะควรจะเป็นของรัฐกึ่งรัฐหรือเอกชนคือถ้าเกิดว่าอย่างที่คุณฝนให้เราเห็นภาพรวมของต่างประเทศเนี่ยนะฮะประเด็นที่มันเป็นข้อสำคัญเนี่ยมันมีอยู่2เรื่องใช่ไหม
เรื่องหนึ่งก็คือว่าเราอยากให้มันมีความอิสระ แล้วก็เป็นองค์กรที่มีความเข้าใจจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของระบบนิเวศและด้านศิลปะทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อที่จะสร้างความสามารถในการที่จะทำงานนั้นให้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดใช่ไหมแต่ขณะเดียวกันนอกจากต้องการให้มันมีลักษณะของความอิสระมีส่วนร่วมจากคนในสาขาอาชีพนี้แล้วจริงๆนั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้เราพูดกันมาตลอดคือว่าเราอยากได้ตังค์ด้วยเราอยากได้ตังค์เยอะด้วยนะฮะเมื่อกี้ที่คุยกันเนี่ยถ้าเกิดดูจากต่างประเทศเนี่ยมันเป็นเงินหลายพันล้านนะฮะถ้าเกิดเทียบกับตอนนี้ที่ถ้าเกิดคุณฝนเทียบกับเมื่อกี้ตามพรบที่มีของสสสมีของไทยพีบีเอสโอเคสเกลนั้นเนี่ยคือเงิน 2,000 ล้านขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดมาดูจากองค์กรที่เราเคยมีอยู่เดิมเนี่ยนะฮะที่มีอยู่คือต้องเรียนว่าความจริงเนี่ยองค์กรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องศิลปะเนี่ยเราเป็นองค์กรที่โดยกำกับของรัฐขึ้นอยู่กับรัฐหรือพยายามจะเป็นองค์กรอิสระภายใต้รัฐเนี่ยก็มีอยู่หลายอันนะฮะจะเป็นสสลจะเป็นซึ่งอยู่กระทรวงวัฒนธรรมจะเป็น CEA จะเป็นทักก้าที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าจะเป็นกองทุนลักษณะกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยหรือแม้กระทั่งในลักษณะของกึ่งมูลนิธิแบบ BACC ใช่ไหมแต่พวกนี้สเกลเงินเนี่ยมันอยู่ที่10 กว่าล้านมันไม่ใช่เงินที่เป็นเงินพันล้านนะฉะนั้นการที่จะให้มันเป็นองค์กรที่มันได้ทั้งสองลักษณะที่เป็นมีลักษณะของตัวเป็นอิสระในตัวเองและรวมทั้งจะต้องมีเงินสนับสนุนหรือว่ามีกลไกที่สามารถทำให้มีเงินสนับสนุนเนี่ยไหลขึ้นมาได้จากภาครัฐเนี่ยถ้าเกิดตามกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยทางที่ออกก็คือว่าต้องเป็นพรบนะครับคราวนี้อยากจะอธิบายให้ฟังอีกนิดหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะมีความสับสนนิดหนึ่งเวลาเราพูดคำว่าสภานะครับสภาเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาอย่างแบบที่เป็นอยู่เมืองไทยเนี่ยมันมีสภาหลายแบบมันมีสภาอย่างเช่นสภาวิชาชีพใช่ไหมสภาวิชาชีพเช่นสภาวิศวกรสภาสถาปนิกนะพวกนี้เป็นลักษณะที่ขึ้นโยงกับภาคส่วนของรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งมีหน้าที่ในการกำกับดูแลให้วิชาชีพนั้นเนี่ยต้องมีวิชาชีพที่ทำงานแล้วไม่ส่งผลกระทบเสียหายต่อสังคมเหมือนแพทยสภาต้องไปทำอะไรไม่รักษาอะไรที่มันผิดพลาดอะไรต่างๆนาดูแลเรื่องใบอนุญาตเรื่องต่างๆพวกนี้ได้รับเงินสนับสนุนของรัฐเหมือนกันแต่จริงๆเนี่ยเท่าที่ผมเช็คมาเนี่ยระดับไม่เกิน10 ล้านด้วยซ้ำไปนะที่เกิดขึ้นมาลักษณะของสภาวิชาชีพแบบนี้สมาชิกเป็นบุคคลนะที่ประกอบวิชาชีพนั้นๆนะครับสภาอีกแบบหนึ่งคือสภาแบบสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าไทยใช่ไหมลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นสภาที่มีลักษณะเพื่อที่จะช่วยในการที่จะฟังเสียงจากมวลหมู่สมาชิกแล้วนำเสียงต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปช่วยในการที่จะทำให้รัฐเนี่ยสามารถที่จะมีนโยบายหรือมีทิศทางในการที่พัฒนาประเทศเนี่ยให้สอดคล้องกันไปเราเป็นผู้ที่เป็นเหมือนกับพาร์ทเนอร์ด้วยกันเนี่ยในการที่จะทำให้มันเกิดการขยายผลหรือว่าพัฒนาหรือว่าต่อยอดไปสู่นานาชาตินะครับสภาลักษณะแบบนี้เป็นสภาที่ส่วนมากแล้วสมาชิกเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะของที่เป็นนิติบุคคลคือเป็นองค์กรอะไรต่างๆนะไม่มีสมาชิกแบบที่เป็นบุคคลเลยนอกเหนือจากมีอันเดียวในประเทศไทยที่ผมไปเห็นนะคือสภาเกษตรกรอันนี้จะมีแบบเหมือนเกษตรกรที่เป็นสมาชิกขึ้นมาแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันใช้คำว่าสภาแต่ความจริงเนี่ยมันมีลักษณะเป็นลักษณะองค์กรลักษณะคล้ายๆกับกองทุนมากกว่านะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยความที่ว่าเราคุ้นเคยกับจากในต่างประเทศว่ามันใช้คำว่าอาร์ตคาวซิลมันใช้คำว่าสภาฉะนั้นถ้าเกิดเข้าใจแบบนี้ปั๊บมันจะเห็นว่าชั้นกฎหมายหรือว่าแนวทางในการที่จะก่อสร้างมันขึ้นมาเนี่ยมันควรจะต้องเดินไปลักษณะที่ว่ามันไม่ใช่ลักษณะของการไปก่อตั้งแบบสภาวิชาชีพหรือลักษณะแบบนั้นแต่ว่าอาจจะมีบอดี้บางอย่างหรือมีโครงสร้างอย่างในการที่จะทำให้มันเกิดหรือว่าประสานงานในการบริหารจัดการเนี่ยให้มีภาคส่วนต่างๆของวิชาชีพเข้าไปเกี่ยวข้องทางเดียวนะฮะถ้าเกิดว่าดูจากตอนนี้ที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้เนี่ยเราก็น่าจะเป็นอย่างที่เราคิดว่าอยากให้เป็นที่สุดเนี่ยจะต้องผลักดันเป็นลักษณะที่เป็นพรบนะครับค่ะครับคือผมต่อนิดนึงครับเอาเป็นแบบอุดมคติก่อนแล้วกันอุดมคติของเราอยากได้สภาที่มีความอิสระคล่องตัวบริหารจัดการกองทุนนะครับคือจริงๆสภาเนี่ยทำหน้าที่บริหารกองทุนนะและที่เรามานั่งคุยกันเนี่ยเพราะว่าเราหวังว่า
เราจะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งกองทุนเพื่อจะมาสนับสนุนวงการศิลปะ ดังนั้นเนี่ยมันต้องไปออกแบบว่าเงินเนี่ยจะมาจากไหนนะครับ เช่นมาจากส่วนแบ่งของลอตเตอรี่ ส่วนแบ่งของภาษีเกี่ยวกับพวกนำเข้าสีหรืออะไรต่างๆของศิลปะไหมหรืออะไรต่างๆนะครับ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับศิลปะเพื่อเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยมาอุดหนุนศิลปะกลับเข้าไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นไปได้ว่าโครงสร้างที่มาของแหล่งเงิน ทีนี้พอเมื่อมีเงินมาแล้วเนี่ยจะบริหารจัดการยังไง ตรงนี้สำคัญครับ องค์กรโครงสร้างที่จะขึ้นมาเนี่ยต้องมีความเป็นอิสระ ไม่ใช่ถูกครอบงำโดยนักการเมืองหรือว่าระบบการเมืองหรือพรรคการเมืองนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกองทุนจะกลายเป็นเครื่องมือในการที่จะไปหาเสียงนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่อันตราย แล้วก็ขณะเดียวกันผมคิดว่าคนที่ทำงานศิลปะก็ต้องการความมีอิสระมีเสรีภาพ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ และที่สำคัญคือกองทุนต้องไม่มีลักษณะที่จำกัดนะครับส่งเสริมแต่ศิลปะที่เป็นเรียกว่าศิลปะปลอดภัยนะฮะ อันนี้อันตรายมากไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าศิลปะที่ไปส่งเสริมเนี่ยจะต้องเช่นอวยรัฐบาลบ้างหรือว่าต้องไม่เป็นพิษเป็นภัยกับรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นถ้าโครงสร้างมันเป็นของรัฐเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นความจำเป็นในการเป็นอิสระนี่สำคัญมาก มันก็ต้องไปดีไซน์ว่าสัดส่วนหรือว่าที่มาของกรรมการเนี่ยทำอย่างไรถึงจะเป็นอิสระ และมีสเต็กโฮเดอร์หรือว่าผู้มีส่วนได้เสียของวงการเนี่ยเข้ามานั่งมาเป็นบอร์ดมากำกับดูแลการบริหารงบประมาณทำได้อย่างไรนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ และแน่นอนครับสภาอาจจะไม่ได้ทำแค่เพียงแต่เฉพาะให้เงินอย่างเดียว อาจจะมาดูเรื่องในเชิงนโยบายด้วยว่ารัฐควรจะต้องส่งเสริมอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็ต้องมาเป็นปากเสียงให้กับปกป้องสิทธิเสรีภาพของคนสร้างสรรค์งานศิลปะด้วยเช่นกัน ไม่งั้นบางทีเราจะพบว่าโอ้โหศิลปินนี่เดี๋ยวถูกภาครัฐเซ็นเซอร์บ้างอะไรบ้างนะ อันนี้สภานี่จะต้องทำหน้าที่คอยดูแล ซึ่งปกติก็จะทำคล้ายๆกับสภาอุตสาหกรรมหรือสภาอะไรเนี่ยที่คอยปกป้องวิชาชีพนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ดังนั้นเนี่ยอยากให้โครงสร้างของสภาเนี่ยมีความเป็นอิสระตัวนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดครับ ค่ะคีย์เวิร์ดที่ได้จากทั้งสองท่านก็คือเรื่องของความอิสระ ซึ่งเราก็จะสามารถที่จะดำเนินต่อไปโดยที่ไม่ต้องพึ่งพรรคการเมืองหรือว่าการเมืองทำให้เราสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะคะ ขอเสริมนิดนึงไหนๆก็พูดถึง BACC แล้วนะคะก็เข้าใจที่อาจารย์แตนบอกว่าเนื่องจากเราเป็นเอกเทศครึ่งหนึ่งแล้วก็รับเงินจากภาครัฐแต่เป็นส่วนของภาครัฐส่วนเมืองนะคะแต่ว่าเราได้เงินแค่หลัก10 ล้านเนาะแต่ใดๆก็ตามพอเรามาเปรียบเทียบกับสสสที่ได้รับจากภาษีบาปคือเคยขอทุนสสสแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นไม่ถูกจริตกับเงินทุนอ่ะมันก็ทำไม่ได้เลยแต่ในขณะที่ BACC มีความอิสระครึ่งหนึ่งในคนที่ทำงานโอเปอเรชันโดยตรงอ่ะมันค่อนข้างอิสระมากๆที่เราจะทำอะไรก็ได้ตามวิสัยทัศน์ที่เราตั้งเป้าไว้แล้วคุยกันแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงในบางเรื่องแต่ว่าเรารู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไรซึ่งก็ยังคิดว่าโมเดลแบบ BACC แต่ถ้าเราไปขอเพิ่มเป็นภาษีลอตโต้หรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วมันสามารถมันจะเดินต่อได้ไหมก็คือครึ่งหนึ่งเป็นภาษีรัฐส่วนหนึ่งแต่ครึ่งหนึ่งเป็นโอเปอเรชันแบบมูลนิธิแบบนี้มีความเป็นไปได้แค่ไหนอันนี้ก็นึกไม่ออกเหมือนกันขออนุญาตบอกคุณปูอย่างนี้คืออย่างนี้ครับBCC เนี่ยมีลักษณะการก่อตั้งลักษณะที่ว่าเป็นมูลนิธิโดยการก่อตั้งขององค์กรของรัฐใช่ไหมความจริงปัญหาของ BCC อย่างที่เราทราบมาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยในเชิงกฎหมายเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนที่บอกว่ารัฐเนี่ยจะต้องให้เงินสนับสนุนเพียงแต่ว่าทำได้ใช่ไหมข้อผูกมัดอย่างเดียวก็คือว่าการทำ MOU ร่วมกันเพื่อจะให้ได้แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยการที่เราต้องการจะตั้งองค์กรที่มีความมั่นคงลักษณะแบบนี้มันต้องอยู่บนเงื่อนไขของการที่ว่าก่อตั้งโดยกฎหมายลักษณะใดลักษณะหนึ่งใช่ไหมซึ่งกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่พระราชกฤษฎีกาซึ่งรัฐบาลเป็นคนก่อตั้งมันก็จะเป็นกฎหมายที่อย่าง CEA เนี่ยเป็นลักษณะของเป็นพระราชกฤษฎีกาใช่ไหมซึ่งตรงนั้นก็จะทำให้มันอาจจะยึดโยงว่า
สามารถจะดึงเอาเงินเนี่ยเพียงมาจากในกระทรวงบางกระทรวงออกมาได้งบจากกระทรวงนั้นฉะนั้นถ้าเกิดกระทรวงนั้นเนี่ยไม่ได้มีงบประมาณ หรือไม่ได้ดูเรื่องของสลากกินแบ่งหรืออะไรแบบนี้เนี่ยมันไปเอาเงินจากเขามาไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการก่อตั้งองค์กรที่ใช้พระราชบัญญัติเนี่ยมันเป็นการออกโดยรัฐสภาอันนี้เราสามารถที่จะตกลงกันได้เหมือนกับสสสหรือไทย PBS เนี่ยว่าให้เอาเงินรายได้ของรัฐเนี่ยในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมาสนับสนุนและถูกกำหนดไว้เป็นกฎหมายอย่างชัดเจนฉะนั้นรัฐเนี่ยจะต้องสนับสนุนตลอดเมื่อองค์กรนี้ยังอยู่ตามพระราชบัญญัติ ค่ะก็เราได้คุยกันไปแล้วว่าเงินควรจะมาจากไหนแล้วก็การจัดตั้งเนี่ยมันก็ควรจะเป็นอย่างน้อยเนี่ยกึ่งอิสระ แต่ยังไงก็ตามเรายังได้เงินจากรัฐบาลอยู่เพราะงั้นมันก็ต้องคาบเกี่ยวกับทางฝั่งรัฐบาลค่ะ ครับ พี่ ขอพูดนะฮะ ค่ะ คือถ้าพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ได้ตั้งฮะคือ พูดว่าจะไปเอาเงินตลอดเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ตั้ง แต่ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะผมเสนอว่ายังไงสภามันก็ต้องเป็นมีเงิน เพราะถ้าไม่มีเงินเข้ามาในสภามันทำงานไม่ได้นะฮะแต่ว่าเราอาจจะต้องคิดใหม่นิดนึงว่าโอเคมันอยู่ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับพยายามทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์เราอาจจะแบ่งภาษีแวดศิลปะนะฮะ1%ของภาษีแวดศิลปะมันหมายถึงว่าถ้าศิลปะไทยเราก้าวหน้าไปเรื่อยๆแล้วก็มีการขายงานศิลปะได้ก็สมควรที่จะเอาอันนั้นมาส่งเสริมศิลปะถูกไหมฮะหรือภาษีนำเข้าศิลปะถูกไหมฮะซึ่งอาจจะมีอยู่ในต่ำๆสมมุติว่ามี 10% 5% ก็แบ่ง 1% เข้ามาอยู่ในตรงสภานี้เพราะว่าสภาก็จะมีภารกิจในการที่จะพัฒนาระบบนิเวศศิลปะให้มีความเข้มแข็งนะฮะแล้วก็รวมทั้งการให้ทุนวิจัยให้ทุนในการสร้างงานที่เป็นหน่ออ่อนรุ่นใหม่ถูกไหมฮะพวกที่ทำอะไรที่เป็นการค้าได้เยอะแยะแล้วก็ไม่ต้องไปช่วยเขามากถูกไหมฮะอาจจะช่วยว่าไปออกอาร์ตแฟร์ต่างประเทศช่วย 20% นะฮะเพื่อที่จะให้ศิลปะไทยได้ไปอยู่ในอาร์ตแฟร์ทั่วโลกเนี่ยอันนี้อาจจะแบ่งเงินนิดหน่อยให้ก็อยากจะพูดตกท้ายตรงนี้นิดหนึ่ง ค่ะเราจะคุยกัน4หัวข้อ แต่ตอนนี้เวลาก็จะหมดแล้วเราก็ยังไม่ข้ามหัวข้อหนึ่ง เวลาจะหมด เดี๋ยวจะขออนุญาตสกิปอันนี้เพราะว่าเราก็จะได้ฟังโอเวอร์วิวไปแล้วนิดนึงนะคะฝนก็จะขออนุญาตอยากที่จะให้ทุกท่านเนี่ยฝากผู้กำหนดนโยบาย ถ้าเราได้มีสภาศิลปะจริงๆเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยได้พูดว่าฝากยังไงว่าผู้กำหนดนโยบายเนี่ยต้องอยากจะให้เขาทำอะไรในสภาศิลปะ เวลากลายเป็นเหลือน้อยมากเลยครับก็อยากให้พูดง่ายๆว่าถ้าเปรียบเหมือนน้ำนะครับก็ลดน้ำให้มันทั่วถึงประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นสภาเนี่ยต้องกระจายการให้ทุนให้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับทั่วถึงและหลากหลายด้วยนะครับต้องเน้นคำว่าหลากหลายด้วยไม่ใช่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอันนี้คือเพราะว่าเมื่อมันเอาเงินภาษีมาเนี่ยมันคือเงินประชาชนมันก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงแล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องมีความโปร่งใสด้วยนะครับประมาณนี้ก่อนเวลาเหลือน้อยผมตอบตรงคำถามไปอย่างแรกเลยนะครับมันมีความหวังเล็กน้อยเมื่อกี้อย่างเล่าให้พวกเราทุกคนฟังว่าจริงๆมันมีอาจารย์ไข่แกไปยื่นรัฐสภาไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์ไข่ชื่อจริงนามสกุล ไข่มาริโฮน่าฮะ อันนี้เป็นชื่อจริง ไม่ใช่ชื่อจริงฮะคาถาภพหรืออะไรจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะฉะนั้นอันเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจริงมันเท่ากับว่ามันมีต้นเรื่องอยู่แล้วประมาณหนึ่งถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยกันแล้วก็ประสานงานผมก็คิดว่าเราจะเดินต่อได้นะครับอันที่สองคือว่าผมว่าระหว่างที่มันกำลังก่อตั้งสภาเนี่ยมี2เรื่องที่จริงๆแล้วควรจะต้องคำนึงอันแรกเลยเนี่ยคล้ายๆอย่างที่คุณสมคุณพูดเมื่อกี้ข้อแรกคือว่าความจริงถ้าเกิดรัฐมีบทบาทในการที่เข้าใจว่าตัวเองผู้สนับสนุนไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นเองเนี่ยนะพยายามผลักดันให้มันมีภาคเอกชนหรือภาคประชาสังคมเนี่ยสามารถที่จะทำหน้าที่ทางด้านศิลปะด้วยตัวเองได้ซัพพอร์ตเขาถ้าเกิดเขาบริจาคเงินให้กับองค์กรทางด้านศิลปะหรือกิจกรรมทางศิลปะให้เขาได้ภาษีคืนเขาได้ต่างๆนาผลักยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้มันเกิดขึ้นระบบนิเวศเนี่ยมันเกิดขึ้นจากจุดเนี้ยไปได้เลยโดยการที่ภาครัฐเป็นคนกำหนดนโยบายออกมาอันสุดท้ายก็คือว่า
เพื่อที่จะให้สภาเนี่ยมันสามารถเดินไปได้ มันยังต้องการข้อมูลหลายอย่าง เราต้องการเงิน 2,000 ล้าน เราต้องตอบได้ว่าทำไมต้อง 2,000 ล้านใช่ไหม2,000 ล้าน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศหรือว่าโอกาสในการเติบโตของศิลปินไทยมีเท่าไหร่ในต่างๆนั้นข้อมูลเชิงลึกที่จำเป็นจะต้องมีการเตรียมไว้นั่นคือสิ่งที่ตอนนี้ต้องทำครับฝากไว้ประมาณนี้ อยากให้อาจารย์พูดนิดนึงค่ะที่บอกว่าอาจารย์ไข่ได้เคยทำไปแล้วนี่อาจารย์เล่าเบื้องต้นนิดนึงได้ไหมคะ คือผมก็ไปค้นนะฮะพอจะให้พูดเรื่องนี้ว่าแบบมันมีกิจกรรมอะไรหรืออะไรเกี่ยวข้องกับด้านนี้บ้างก็ไปเจอนะฮะว่าเมื่อปี 67 นะฮะทางด้านของอาจารย์ไข่แล้วก็มีประชาชนลงชื่อหมื่นกว่าคนนะฮะได้ไปยื่นต่อรัฐสภาเนี่ยเสนอร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับสภาศิลปะและศิลปินนะครับแล้วก็ทางยื่นต่อท่านประธานรัฐสภาท่านวันนอร์นะครับก็รับเรื่องไว้ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเข้าใจว่าเป็นกระบวนการในการที่จะให้ฟังความคิดเห็นจากประชาชนนะครับคราวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องมันเดินต่อขนาดไหน แต่เชื่อว่าแล้วก็เข้าไปดูร่างมาแล้วประมาณหนึ่งมันก็มีองค์ประกอบของร่างพระราชบัญญัติเนี่ยอย่างที่องค์ประกอบของการได้เงินสนับสนุนจากรัฐอย่างที่เราคิดอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้ระบุเจาะจงชัดเจนแต่ว่าเปิดกลไกไว้มีลักษณะของที่มาของกรรมการว่าจะต้องมีจากภาคส่วนของศิลปินอย่างไรบ้างต่างๆนั้นเนี่ยผมว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าจะไปต่อได้ครับ ค่ะจุดนี้เป็นจุดน่าสนใจ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นคนเนี่ยเราก็จะไม่ทราบเลยทั้งที่เราเนี่ยก็อยู่ในวงการศิลปะด้วยกันเราไม่ทราบว่าได้มีการดำเนินการเรื่องนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะจุดประกายได้ว่าถ้างั้นน่ะทำอะไรเราควรจะทำด้วยกันด้วยองค์คาพยพไปด้วยกันเพื่อที่จะได้มีพลังนะคะ ก็ขอเชิญพี่สมคุณค่ะ ก็ถ้าให้พูดให้มันสั้นแล้วจบไปเลยนะฮะเพราะจริงๆแล้วยังไม่ได้พูดอะไรกันเท่าไหร่เลยนะฮะมันแป๊บเดียวจบเลยก็มีความคิดว่าในความคิดส่วนตัวเนี่ยสภาศิลปะเนี่ยมันตั้งได้2 วิธีอย่างที่บอกว่าตั้งจากท็อปดาวลงมาเป็นแนวคิดใช่ไหมฮะซึ่งเราสามารถเห็นได้ในประเทศที่มีความรุ่มรวยเกี่ยวกับเรื่องศิลปะและวัฒนธรรมมากๆไม่ว่าจะเป็นในประเทศอังกฤษหรือในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขามีความเข้มข้นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตมายาวนานแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทรัพย์สินอันมีค่ายิ่งของเขาด้วยเนี่ยมันหลายมิติอันนั้นอ่ะจะชัดเจนเลยว่าเขาก็ค่อนข้างจะฟันดิ้งไอตัวสภาศิลปะให้เป็นตัวขับเคลื่อนตัวนี้ถูกไหมฮะแต่ว่าของเราเนี่ยเราอาจจะวนเวียนอยู่กับเรื่องปากท้องแล้วเรามองไปศิลปะเป็นของไกลตัวศิลปะเป็นของฟุ่มเฟือยซึ่งผมก็อยากจะย้ำอีกทีนะว่าศิลปะมันไม่ใช่ของไกลตัวศิลปะมันเป็นต้นทางของความคิดสร้างสรรค์ที่เรากำลังมาพูดเรื่องสเปซทั้งหมดเนี่ยพูดถึงเรื่องที่เราจะก่อตั้งทักก้าเนี่ยศิลปะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่มเพาะผู้คนตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ได้เนี่ยทางหน่วยงานรัฐอาจจะเข้าใจมากขึ้นว่าเราต้องใช้ศิลปะเป็นการลงทุนให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ถูกไหมฮะที่ศิลปะมันทำหน้าที่อื่นด้วยไงมันถ้าจะไปวัดว่าเราขายศิลปะได้กี่บาทแน่นอนเราขายศิลปะได้ประมาณไม่เกิน 2,000 ล้านประมาณต่อปีปัจจุบันนะฮะที่เป็นศิลปะของไทยเลยนะขายศิลปะไทยอ่ะแต่ถ้ารวมถึงคนที่เขาคนไทยที่ไปซื้อศิลปะต่างประเทศที่เป็นชิ้นงานต่างประเทศมันก็อาจจะไปถึงอีก 3-4 พันล้านบวกขึ้นเข้าไปแต่ 6,000 ล้านก็ยังน้อยถ้าเราจะไปหาเงินมาสนับสนุนสัก 1,000 ล้านผมก็ไม่ได้หวังแบบสส 4,000 ล้าน 1,000 ล้านเพื่อที่จะมาทำให้วงการศิลปะระบบนิเวศเราสมบูรณ์ขึ้นนะฮะก็น่าสนใจที่อยากจะให้เชิญชวนให้มองในมุมมองนี้ว่าศิลปะมันเป็นต้นทางของความคิดสร้างสรรค์อื่นๆนะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดตั้งองค์กร organization ผมมองว่าสภาศิลปะเนี่ยมันเหมือนกับเกิดขึ้นได้2แบบที่หนึ่งก็ท็อปดาวแบบที่2ก็คือเป็นการรวมตัวของกลุ่มผลประโยชน์ร่วมนะฮะหรือเรียกว่าสมาคมเช่นสมาคมศิลปินก็คือศิลปินรวมตัวกันนะฮะเรียกว่าสมาคมวิชาชีพแกลเลอรี่หรือผู้ประกอบการด้านธุรกิจศิลปะรวมตัวกันสถาบันการศึกษาด้านศิลปะนี่เขามีอยู่แล้วก็คือสภาอธิการบดี
เอ่อด้านมหาลัยเกี่ยวกับศิลปะ อันนี้เขามีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อาจจะมีสถาบันที่ทำการเหมือนพาทรอนศิลปะ ก็คือพิพิธภัณฑ์ต่างๆ เช่น BACC 129เอ่อเอ่อดิบ อาร์ตมิวเซียมใช่ไหมฮะดิบที่กำลังจะเปิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น organization ที่เป็นpublic collection ที่ให้บริการกับ public นะฮะอันนี้ก็ตั้งรวมตัวกัน สมมุติว่าในองค์กรต่างๆแนวนี้รวมตัวเป็นแข็งแรง เราก็สามารถที่จะมีความเห็นอันเป็นเอกภาพที่จะเสนอรัฐบาล และรวมทั้งช่วยเหลือได้ด้วย เช่นกฎหมายว่าด้วยการให้เงินสนับสนุนแต่กับองค์กรด้าน Public Art ต่างๆเนี่ยว่าให้บริจาคเงินเข้าหน่วยงานพวกนี้แล้วสามารถที่จะหักภาษีได้ 1.5 เท่าก็ยังดีนะฮะไม่ต้องถึง2 เท่าตอนปัจจุบันนี้ถ้าไปวัดนี่ได้2 เท่าถูกไหมฮะวัดตอนนี้ก็อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าศรีกาเยอะจังก็มาให้เงินกับศิลปะก็ได้ใช่ไหมฮะก็น่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ตัวอย่าง ถ้าเรามีการรวมกลุ่มแบบนี้มันก็จะมีความเข้มแข็งในหมู่ stakeholder ทุก stakeholder นะอันนี้ก็จะเป็นทางที่ผมมองว่าอยากจะให้ทำอย่างนี้ประสานกับที่มุมมองของหน่วยงานรัฐด้วยนะฮะครับค่ะขอเชิญคุณปูค่ะ ขอมองในมุม operation อีกทีนะคะ เพราะว่าคิดว่าสิ่งที่เราคาดหวังจากสภาศิลปะก็คือการเป็น facilitator ด้วย นอกจากเป็น supporter ในการให้เงินนะคะ เพราะเรามองว่าคนในวงการศิลปะตอนนี้พอมันมาถึงจุดหนึ่งของคนรุ่นต้นน้ำมันกำลังไปกลางน้ำเนี่ยเขาไปต่อไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหน เพราะฉะนั้น facilitator เนี่ยสำคัญอย่างเช่นตัวเองเนี่ยพยายามจะดึงศิลปินรุ่นใหม่อ่ะให้เดินทางออกนอกประเทศ แล้วก็ไปค้นคว้าข้อมูลเพื่อที่จะกลับมาพัฒนาตัวเอง หรือกลับมาแชร์กับเพื่อนๆซึ่งคาดหวังว่าในองค์กรสภาศิลปะนอกจากจะให้ทุนแล้วเนี่ยน่าจะสามารถทำในส่วน facilitate ได้เชื่อมต่อความสัมพันธ์ทั้งคนในวงการศิลปะในประเทศและเชื่อมต่อกับโลกได้ด้วยนะคะเพราะว่าแอบฟังคุณทักษิณเมื่อเช้านี้ก็คือแกพูดเรื่องไซโลmentality เนาะก็คือแนวคิดแบบไซโลคือคนไทยอ่ะจริงๆเราต้องยอมรับว่าคิดแบบแยกส่วนคิดแบบตัวใครตัวมันถ้าเกิดสมมุติสภาศิลปะเป็นต้นสายของการเริ่มต้นของการทำงานร่วมกันของภาคส่วนต่างๆในวงการอันนี้คิดว่าส่วนตัวเป็นความหวังให้มันเกิดตรงนั้นก่อนเพราะว่าที่เหลือมันก็ค่อนข้างอุดมคตินิดนึงค่ะประมาณนี้ค่ะค่ะในวันนี้เนี่ยเราก็ได้พูดคุยแล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นการจุดประกาย ให้เห็นว่าเรามีหนทางที่จะไปนะคะด้วยโครงสร้างต่างๆที่เราได้คุยกันนะคะก็จะไม่ใช่แค่เป็นการคุยแค่45 นาทีแล้วเลิกไปแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องมีการทำงานร่วมกัน แล้วก็เชิญคนที่มีความรู้มีประสบการณ์เนี่ยมาช่วยกันจัดตั้งว่าเราควรจะทำอย่างไรแล้วก็ข้อที่ได้เห็นเด่นชัดในวันนี้เนี่ยคือเป็นได้ทั้งท็อปดาวและบอททอมอัพเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราต้องการพลังมหาชนที่จะบอกว่าเราต้องการสิ่งนี้เพื่อให้สิ่งนี้เกิดการขับเคลื่อนซึ่งก็ทำให้เป็นปากเสียงที่จะไปบอกถึงคนที่ต้องการที่จะมาบริหารประเทศต่อไปว่าถ้าประชาชนต้องการสิ่งนี้เนี่ยช่วยตอบเสียงประชาชนด้วยนะคะก็อยากที่จะส่งท้ายของเซสชันนี้ว่าประเทศเราเนี่ยต้องบอกว่ามีศักยภาพทางด้านความคิดสร้างสรรค์มากแต่ว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะจัดระบบระเบียบแล้วก็จัดทับหน้าของเราให้เดินทางไปได้แล้วก็สามารถที่จะส่งคนที่เก่งๆเนี่ยออกไปที่ต่างประเทศและให้เห็นศักยภาพของเราได้นะคะในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณวิทยากรทุกท่านค่ะพี่แล้วก็คุณสมคุณเตือนนะคะบ่าย3:30วันนี้นะคะขอเชิญทุกท่านกลับมาเราจะมีวิทยากรที่มีความสำคัญในภูมิภาคของเรานะคะก็คือเป็น CEO ของ National Art Council Singapore นะคะซึ่งจะมาพูดตอนบ่าย3:30นะคะท่านนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็เราได้รับเกียรติจาก Art Council Korea ที่จะมาพูดด้วยแล้วก็วิทยากรที่จะเป็น moderator ก็จะคือคุณอดุลยา หุ่นตระกูลเพราะงั้นรบกวนช่วยกลับมานะคะตอนบ่าย3:30เพื่อที่ได้ฟังต่อว่าสภาศิลปะของต่างประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเราจะเดินทางไปยังไงเพื่อให้ไปถึงจุดหมายอุดมคติของเรานะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยนะคะ